สวัสดีครับทุกท่านครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าเครื่องไม้เครื่องมือนี่มีส่วนสำคัญกับชีวิตเรามากวันนี้ผมจะมาทำเครื่องมืออยู่1ตัวนะครับก็คือรถเข็นสวนรถเข็นต้นไม้เข็นดินได้อะไรประมาณนี้นะผมซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับกับทั้งหมดเลยยกเว้นเหล็กที่มันเหลือใช้ผมจะเอาเศษเหล็กตรงเนี้ยที่ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับมาเป็นส่วนประกอบในการทำรถเข็นอุปกรณ์ทั้งหมดผมสั่งมาแล้วจาก Lazada นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมให้ดูนะเป็นรถเข็นสวนตัวนี้มีเพลานะครับเพลาพร้อมล้อแบบนี้มันจะมาแบบนี้นะผมซื้อมา2ชุดนะครับล้อ12นิ้วแล้วก็ผมซื้อเหล็กตัวนี้มา1ชิ้นนะครับนะ1ชิ้น1เส้นนะครับอันนี้เป็นเหล็กเก่าที่เหลือนะครับจะมาทำประกอบนะครับแล้วก็มีตลับลูกปืนที่ซื้อมาพร้อมกับตัวเผานะครับ1ชุดนี่คือตัวนี้เป็นตลับลูกปืนแบบนี้อันนี้จะมาทำในส่วนของหักเลี้ยวคอนะครับไม่รู้นะว่าเขาทำกันแบบนี้หรือเปล่านะผมก็ไม่เคยทำนะครับนี่ครั้งแรกเหมือนกันนะถามว่าเขาทำสำเร็จแล้วไม่ดีกว่าเหรอผมก็ว่ามันก็แล้วแต่คนชอบนะถ้าเราไปซื้อสั่งเขาสำเร็จมาเลยเป็นรถเข็นสวนอะไรเงี้ยแล้วแต่คนชอบแต่ว่าผมชอบความแข็งแรงเราเลือกเองได้นะครับเหล็กเพาเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยเราเลือกแข็งแรงไปเลยเพราะว่าเราต้องการสมรรถนะที่มันแข็งแรงจริงๆใช้ได้ทนจริงๆสามารถลากดินได้ลากกิ่งไม้ได้แบบว่าอยู่กับเราไปนานๆนะไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะทำสำเร็จไหมนะฮะซื้อล้อครบชุดมาเขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับถ้าไม่มีเราต้องถ้าซื้อแยกมาจะไม่มีนะใส่เข้าไปแหวนใส่เข้าไปใส่ล้อเข้าไปกายมันลดใช่พ่อเหล็กเหรอว่ามันจะออกได้ไหมมันจะคล่องตัวหรือเปล่าในพื้นที่การทำงานของผม
ทางตรงนี้ผมยังต้องทำทางลงอีกนะครับเหตุผลที่ผมทำของผมเองก็เพราะว่าผมนี่แหละทางขึ้นทางลงผมเนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นคือผ่านได้ทุกช่องนะแต่ว่ามันก็จะมีสิ่งที่ผมติดนิดนึงก็คือวงเลี้ยวมันจะค่อนข้างแคบไปนิดนึงนะมันจะได้แค่นี้เองผมจะทำให้มันเทดำได้ด้วยนะปัดทิศา